คนไทยต้องได้ใช้เน็ตเสถียรบางทีเน็ตสะดุดตอนเรารีบใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่สัญญาณแต่เป็นเพราะว่าแพ็กเกจไม่ตอบโจทย์หรือเปล่าคะคนไทยใช้เน็ตหลายแอปพร้อมกันเน็ตต้องเสถียรและต้องโหลดไวนี่เลยค่ะ True Max Speed 100 กิกเพียงเท่านี้ก็เปิดหลายแอปพลิเคชันได้แล้วค่ะแค่เปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตให้ตรงกับพฤติกรรมการใช้งานจริงก็ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะว่าต้องมานั่งเติมเงินวันไหนจ่ายครั้งเดียวใช้งานได้ยาว1 ปีไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ 4G หรือว่า 5G เนี่ยถ้าเรามีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่คุ้มค่าก็เพียงพอแล้วค่ะแถมช่วยให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันง่ายขึ้นด้วยค่ะถ้าสนใจนะคะเน็ตพัฒน์เจอจริงและไอที